วัสดีตอนเช้าทะเลหมอกมันไม่มีฝนมันไม่ตกเมื่อคืนอากาศมันก็ดีอยู่นะสวัสดีจ้าตอนนี้กำลังจะเดินทางกลับบ้านกาญจนบุรีบายบายควรตะลึง